มีไปพัดบ่อ้ายนี่ข้าวเหนียวดิเย็นนี่มันสดดีกว่าไม่อายก่อนนะเจ้าบ้าเขาดีกว่าก่อนกินเที่ยงก่อนก่อนกินสวยแล้วโอ้โหเดี๋ยวจะได้มาเขาอยู่บ่หาสื่อเขาเนี้ย30เก็บขันแล้วหมดไปพัดอยู่บ่เก็บไปพี่ล่างพัดใส่เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ถ้าพัดไอ้นั้นมันนำมาขายที่เบอร์ต้นกินหลายเด่น